เสาร์อาทิตย์ก่อนหลวงพ่อไม่ได้เปิดวัดนะไม่มีเสียงเป็นไข้หวัดใหญ่10 กว่าวันพรุ่งนี้ก็ไม่ได้อยู่วัดไปเทศที่มสท.การปฏิบัติธรรมนะจับหลักให้แม่นๆนะแล้วก็อดทนภาคเพียรทำไปทางลัดไม่มีทางฟลุกไม่มีทางเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้นมีทางเดียวคือการเจริญสติปัฏฐานพระเจ้าบอกเป็นทางสายเอกเป็นทางสายเดียวเพื่อความบริสุทธิ์หลุดพ้น ทุกวันนี้มีการเผยแพร่อะไรกันวุ่นวายไปหมดนะส่วนใหญ่ก็จะโชว์ไว้เป็นทางลัดทางลัดไม่มีหรอกนะมีแต่ทางหลงธรรมะเรียนไม่ได้ด้วยการคิดเอาเรียนไม่ได้ด้วยการอ่านการฟังจะเข้าใจได้ต้องลงมือปฏิบัติเจริญสติจริงๆถึงจะทำได้มันก็มีเป็นช่วงๆนะคนเสนอทฤษฎีทางลัดอะไรต่างๆเนี่ยมีอยู่เรื่อยๆแล้วอย่างยุคหนึ่งเราเห่อเรื่องเซนเนี่ยเซนเอามาจากจีนบ้างเอามาจากญี่ปุ่นเอามาจากเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย คิดว่าเซนเป็นทางลัดเซนที่เข้ามาเมืองไทยมันไม่สมบูรณ์นะส่วนใหญ่ก็เป็นเรื่องคิดเอาเรื่องใช้ความคิดเอาในขณะที่เซนดั้งเดิมคำว่าเซนคือคำว่าฌานเขาปฏิบัติกันจริงจังเขาไม่ได้มานั่งพูดอะไรแล้วก็บรรลุกันง่ายๆแล้วต้องฝึกเข้าสมาธิฝึกอะไรกันเมื่อ40 กว่าปีก่อนครูบาอาจารย์องค์หนึ่งมีคนไปถามท่าน ว่าเซนเป็นทางลัดไหมอะไรเนี่ยท่านบอกว่ามันไม่ได้หรอกการจะปฏิบัติให้พ้นทุกข์นะมันต้องสมบูรณ์พร้อมศีลสมาธิปัญญาตำราเซนทั้งหลายที่หลุดเข้ามาเมืองไทยไม่เป็นเรื่องปัญญาไม่ได้มีเรื่องศีลเรื่องสมาธิอะไรอย่างEQสั่งเคยได้ยินชื่อใช่ไหมนั่นก็เป็นอาจารย์เซนคนหนึ่งนะบอกไม่ได้ยินอีการ้องเลยบรรลุนะแต่ว่าก็อยู่กับโสเภณีนะก็ไม่ได้ประพฤติพรหมจรรย์ไม่ได้อะไรถามว่าพระอรหันต์ครองเรือนอย่างนั้นได้ไหมทำไม่ได้จิตมันไม่อำนวยแล้วไม่เอื้อที่จะให้ครองเรือนได้จริงถ้าเราภาวนาจนมันแตกหักข้ามวัฏฏะได้จริงความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกระทั่งในร่างกายนะน้ำอสุจิอะไรเนี่ยจะเหือดแห้งไปจะไปมีลูกมีเมียอะไรมันเป็นไปไม่ได้งั้นเราอย่าไปเห่อไอ้เรื่องทางลัดนะทางพ้นทุกข์มีทางเดียวคือการเจริญสติปัฏฐาน
การเจริญสติปัฏฐานในเบื้องต้นทำให้เกิดสติเบื้องปลายทำให้เกิดปัญญาเห็นไหมเป็นเรื่องของสติเรื่องของปัญญาไม่ใช่เรื่องนั่งคิดธรรมะแล้วก็เพลินๆมีความสุขไปก่อนหลวงพ่อจะเจอหลวงปู่ดูลหลวงพ่อก็อ่านหนังสือเซนนะเวลาอ่านนะใจเราก็โล่งว่างสบายมีความสุขรู้สึกนี่เป็นเส้นทางที่ดีง่ายจังเลยหรือบางทีรู้สึกใจว่างๆเงี้ยไม่มีกิเลสงั้นเวลาภาวนานะก็น้อมใจเข้าหาความว่างบอกน้อมเข้าหาพระนิพพานถ้าน้อมด้วยการคิดเอานะมันไม่ได้จริงหรอกมันได้แค่หลอกตัวเองมีการน้อมใจอีกแบบหนึ่งนะน้อมใจเข้าไปทรงอยู่ในอรูปฌานที่สามชื่ออากินจัญญายตนะเป็นสภาวะที่จิตนะไม่จับทั้งจิตไม่จับทั้งอารมณ์ไม่ยึดอะไรไม่เกาะอะไรถามว่ายึดอะไรไหมยึดนะยึดความไม่มีอะไรงั้นอย่างภาวนาแล้วบอกไอ้นั่นก็ไม่เอาไอ้นี่ก็ไม่เอาไม่ยึดถืออะไรนะมันก็ยึดถือความไม่เอาอะไรนั่นแหละมันพ้นไม่ได้จริงหรอกจิตเราจะหมดความยึดถือได้นะเมื่อรู้แจ้งแทงตลอดในความเป็นจริงของรูปธรรมนามธรรมทั้งหลายรูปไม่ใช่ของดีของวิเศษรูปนี่คือตัวทุกข์นามธรรมทั้งหลายกระทั่งตัวจิตก็ไม่ใช่ของดีของวิเศษมันคือตัวทุกข์เนี่ยรู้ทุกข์แจ่มแจ้งนะถึงจะละสมุทัยละความอยากละความยึดได้จิตหมดความอยากหมดความดิ้นรนก็เรียกเราละสมุทัยได้เพราะเรารู้ทุกข์แจ่มแจ้งทันทีที่ละสมุทัยได้นิโรธคือพระนิพพานก็ปรากฏขึ้นต่อหน้าต่อตาเราจะไม่มีการน้อมจิตเข้าไปสู่พระนิพพานนะถ้าคิดว่ายังต้องน้อมจิตเข้าไปอยู่กับนิพพานนะนิพพานจอมปลอมแล้วเมื่อก่อนหลวงพ่อก็ทำผิดอ่านหนังสือเซนนะก็ใจว่างๆก็พยายามฝึกให้ใจว่างๆก็เข้าสมาธิส่วนแล้วก็ไม่จับทั้งจิตไม่จับทั้งอารมณ์ไม่จับอะไรเลยร่างกายเนี่ยหายไปโลกทั้งโลกก็หายไปทุกสิ่งทุกอย่างหายไปหมดเลยเหลือรู้อยู่อันเดียวว่างๆอยู่นะไม่คิดไม่นึกไม่ปรุงไม่แต่งในขณะนั้นไม่มีเวลาไม่มีกลางวันไม่มีกลางคืนเลยคิดว่าอยู่ตรงนี้นานๆไปคงบรรลุพระอรหันต์นะต่อมาพอภาวนาไปเรื่อยๆนะก็สังเกตอาศัยโยนิโสมนสิการสังเกตเอาไอ้นี่เรายังแต่งจิตให้ว่างแต่งจิตให้ว่างทำได้หลายอย่างนะอย่างไปอ่านหนังสือเซนแล้วใจว่างๆนั่นก็แบบหนึ่งนะเข้าสมาธิแล้วมันว่างก็ไปอีกแบบหนึ่งคนละอย่างกันแต่ดูคล้ายๆกันมันว่างๆเสร็จแล้วก็นึกได้นะว่ามันไม่ใช่อ่ะนะอันนี้เรายังแต่งอยู่เราน้อมจิตเข้าหาความว่างน้อมเข้าไปหาความไม่มีอะไรเลยนะพอดีมีโอกาสขึ้นไปกราบหลวงปู่เทศตอนนั้นหลวงปู่ดุลสิ้นไปแล้วไปกราบเรียนหลวงปู่บอกว่าเนี่ยผมภาวนานะไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์นะจิตก็รวมลงไปในความว่างผมสงสัยว่ามันเป็นสมถะท่านบอกเป็นสมถะท่านยืนยันว่าเป็นสมถะแต่ท่านบอกเป็นสมถะชนิดที่ไม่ค่อยมีใครเล่นแล้วล่ะให้เล่นไว้ให้รู้จักไว้เพราะว่ายุคนั้นไม่มีคนทำแล้วสมาธิแปลกๆอะไรพวกนี้สมาธิมีเยอะมากนะหลากหลายมหาศาลเลย
มีวิธีการต่างๆมากมายนี้พอครูบาอาจารย์ท่านบอกนั้นนะหลวงพ่อก็ท่านให้ฝึกไว้เราก็ฝึกจิตอยู่กับความไม่มีอะไรเลยฝึกไปช่วงหนึ่งไปเจอครูบาอาจารย์อีกองค์ท่านให้พระมาเรียกไปหลวงพ่อไม่รู้จักท่านมีอภิญญามีฤทธิ์มากรู้อดีตรู้อนาคตรู้อะไรอย่างเยอะเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ชอบนะชื่อหลวงปู่บุญจันทร์เรียกไปถึงท่านก็บอกว่าภาวนายังไงเล่าให้ท่านฟังภาวนาแล้วไม่ยึดอะไรเลยไม่ยึดอะไรสักอย่างท่านก็ดูเอานะนิพพานอะไรมีเข้ามีออกเนี่ยถูกท่านดูเอา2 รอบนะรอบแรกท่านดูเฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกไงจะทำยังไงอีกก็คิดว่าท่านฟังสำเนียงเราไม่ออกเพราะหลวงพ่อก็ฟังสำเนียงท่านไม่ค่อยออกเหมือนกันก็เล่าให้ท่านฟังซ้ำนะไม่ยึดทั้งจิตไม่ยึดทั้งอารมณ์อยู่กับความว่างท่านตวาดครั้งที่2เฮ้ยนิพพานอะไรมีเข้ามีออกเนี่ยจิตมันทิ้งเลยนะน้อมจิตไปอยู่ในความว่างอะไรเนี่ยเรื่องไร้สาระทั้งนั้นเลยเป็นเรื่องของสมถะไม่ได้ทำให้เราบรรลุพระอรหันต์ได้หรอกถ้าต้องการบรรลุมรรคผลนะไม่มีทางสายอื่นนอกจากเอกายนามรรคทางสายเอกทางสายเดียวคือการเจริญสติปัฏฐาน 4นี่การจะเจริญสติปัฏฐานเนี่ยทำยังไงต้องเรียนนะต้องฝึกจะเรียนสติปัฏฐานไม่ใช่นั่งคิดเอาแต่ต้องมีสติเป็นองค์ธรรมที่ทำหน้าที่ระลึกรู้ถ้าเป็นสติธรรมดาก็เป็นองค์ธรรมที่ระลึกรู้อารมณ์ที่เป็นกุศลแต่สติปัฏฐานนั้นสติระลึกรู้รูปธรรมนามธรรมนะไม่ใช่สติระลึกรู้อารมณ์ที่เป็นกุศลอย่างอยากทำบุญอยากใส่บาตรอะไรเงี้ยจิตเป็นกุศลมีสติแต่ไม่ใช่สติปัฏฐานเป็นสติธรรมดา สติปัฏฐานต้องเป็นสติที่ระลึกรู้กายรู้เวทนารู้จิตรู้ธรรมนะมี4 หมวดใหญ่ๆกายเวทนาจิตธรรมใน4 หมวดใหญ่ๆนะแบ่งออกเป็น2 กลุ่มกายกับเวทนาเนี่ยเหมาะกับคนเล่นฌานเหมาะกับพวกสมถะญาณิกเหมาะกับพวกตัณหาจริตจิตกับธรรมนะเหมาะกับวิปัสสนาญาณิกนะเดินปัญญาไปนะอย่างถูกต้องนะแล้วสมาธิเกิดตามมาอาศัยสติระลึกรู้จิตใจตัวเองไปเรื่อยๆเดี๋ยวสมาธิมันเกิดขึ้นเองแต่ถ้าจะทำกายทำเวทนาเนี่ยควรจะเข้าฌานก่อนนะเข้าสมาธิถ้าจิตทรงฌานนะมาดูกายปุ๊บกายจะแตกตัวออกกลายเป็นธาตุดินน้ำไฟลมตั้งอยู่ในช่องว่างคืออากาศธาตุมีสิ่งที่เป็นตัวรับรู้คือวิญญาณธาตุเนี่ยมันจะแตกกระจายออกไปนะแต่ถ้าเราไม่มีกำลังสมาธิพอนะเรามาดูกายนะมันก็ได้แค่พื้นนะถามว่าได้ผลไหมก็ได้เหมือนกันนะอย่างเราเห็นร่างกายหายใจออกร่างกายหายใจเข้าร่างกายยืนเดินนั่งนอนเลยอันนี้เราไม่ได้มีสมาธิระดับฌานร่างกายมันไม่แตกออกเป็นธาตุให้ดูมันก็เห็นไอ้กลุ่มนี้ไอ้ก้อนนี้มันหายใจออกก้อนนี้หายใจเข้าก้อนนี้ยืนเดินนั่งนอนเห็นอย่างนี้ได้ไหมก็ได้อยู่นะก็ได้อยู่แต่ว่ามันไม่เต็มภูมิของการดูกายถ้าเต็มภูมิของการดูกายนะกายมันจะสลายออกไปกลายเป็นธาตุผม
ขนเล็บฟันหนังเนื้อเอ็นกระดูกเบื้องต้นเห็นเป็นธาตุดินน้ำเลือดน้ำหนองน้ำลายน้ำปัสสาวะอะไรเนี่ยเบื้องต้นเห็นเป็นธาตุน้ำแต่พอจิตเราทรงสมาธิจริงๆนะก็ผมเส้นเดียวก็มีทั้งดินน้ำไฟลมในน้ำปัสสาวะเราก็มีทั้งดินน้ำไฟลมเนี่ยมันจะเห็นธาตุมันแตกตัวออกมานะกระทั่งในผมเส้นเดียวก็มีธาตุสี่ไม่ใช่มีแต่ธาตุดินเนี่ยความละเอียดความลึกซึ้งของธรรมะนะมันเป็นลำดับไปถ้าเราไม่ทรงฌานเราเห็นไม่ได้อันเนี้ยหรืออย่างถ้าเราไม่ได้ทรงฌานแล้วเราไปดูเวทนาเจริญเวทนานุปัสสนาทางกายเนี่ยเดี๋ยวก็สติแตกเรานั่งนิ่งๆไม่กระดุกกระดิกโต้รุ่งเลยนะนั่งอย่างเงี้ยเจ็บปวดแสนสาหัสเนี่ยถ้าจิตไม่ได้ทรงฌานทนไม่ไหวเดี๋ยวก็คลุ้มคลั่งไปแต่ถ้าจิตมันทรงฌานนะนั่งไปมันก็จะเห็นร่างกายก็อันหนึ่งนะความเจ็บปวดก็อันหนึ่งจิตที่เป็นคนรู้ก็อันหนึ่งเนี่ยขันธ์มันแตกตัวกระจายออกไปแล้วมันก็จะเห็นตัวเวทนาตัวทุกข์ทั้งหลายที่ในกายเนี่ยเกิดดับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปอะไรเนี่ยเดินปัญญาอย่างนี้ยากนะถ้าไม่ส่งสมาธิจริงๆไปดูเดี๋ยวสติแตกให้กายกับเวทนานะจะทำได้ดีนะจิตต้องส่งสมาธิได้อย่างลึกซึ้งไม่งั้นก็ดูแบบคร่าวๆดูคร่าวๆก็ใช้ได้เหมือนกันแหละอย่างดูร่างกายนะเราเห็นร่างกายหายใจออกเห็นร่างกายหายใจเข้าถ้าปัญญามันเกิดมันจะเห็นในร่างกายที่หายใจออกไม่ใช่เราร่างกายที่หายใจเข้าไม่ใช่เราเห็นอย่างนี้ก็ใช้ได้เห็นร่างกายที่ยืนเดินนั่งนอนร่างกายที่ยืนไม่ใช่เราร่างกายที่นั่งที่นอนไม่ใช่เราร่างกายที่เดินไม่ใช่เราร่างกายทั้งหมดก็ไม่เป็นเรานะอันนี้ดูกายแบบง่ายๆนะสำหรับคนซึ่งไม่ได้ฌานดูแบบไม่ลึกซึ้งมากแต่ถามว่าล้างกิเลสได้ไหมล้างได้แต่ก็จะไม่มีฤทธิ์มีเดชอะไรกับใครเขาหรอกนะก็ล้างกิเลสเหือดแห้งไปเฉยๆหรือดูเวทนาเมื่อกี้บอกแล้วถ้าดูเวทนาเนี่ยนะถ้าสมาธิไม่พอเดี๋ยวสติแตกแต่เวทนาอีกชนิดหนึ่งเวทนาทางใจเนี่ยไม่ต้องใช้สมาธิเยอะนะเป็นดูเวทนาทางใจเนี่ยจะดูง่ายๆดูด้วยใจธรรมดาอย่างที่พวกเรามีนี่แหละยุคของคนสมาธิสั้นนะไม่เหมือนยุค30-40-50 ปีก่อนคนทรงสมาธิเยอะมากเลยยุคนี้แทบหาตัวไม่เจอนะคนที่ทรงสมาธิได้จริงๆเพราะเราก็เป็นพวกสมาธิสั้นเราก็ทำกรรมฐานเท่าที่คนสมาธิสั้นจะทำได้นะดูกายก็ดูมันง่ายๆไปเห็นกายที่หายใจออกถูกรู้ไม่ใช่เรากายที่หายใจเข้าถูกรู้ไม่ใช่เรากายที่ยืนเดินนั่งนอนถูกรู้ไม่ใช่เรานะกายที่เคลื่อนไหวกายที่หยุดนิ่งถูกรู้ไม่ใช่เราอันนี้ดูง่ายๆดูไปเรื่อยๆนะมันก็ล้างความเห็นผิดได้เหมือนกันนะแล้วสมาธิระดับอัปปนาสมาธิมันจะเกิดทีหลังนะอันนี้ใช้ปัญญานำไปเลยในฐานะที่ไม่สามารถใช้สมาธินำได้ในการดูเวทนาเนี่ยถ้าจะดูเวทนาทางกายเนี่ยควรอย่างยิ่งที่จะต้องทรงฌานนะไม่งั้นสติแตกเจ็บทนไม่ไหวแต่ถ้าดูเวทนาทางใจนะดูง่ายดูไปธรรมดานี่แหละใจของเราขณะนี้มีความสุขรู้ใจขณะนี้ทุกข์รู้นะใจขณะนี้ไม่สุขไม่ทุกข์ก็รู้เนี่ยตามรู้ตามเห็นไปนะหัดรู้หัดดูเรื่อยๆนะต่อไปมันจะเห็นนะความสุขก็ไม่เที่ยงความทุกข์ก็ไม่เที่ยงความเฉยๆก็ไม่เที่ยงสั่งไม่ได้เลือกไม่ได้บังคับไม่ได้ไม่ใช่ตัวเราของเราจิตที่ไปรู้ความสุขจิตที่ไปรู้ความทุกข์นะจิตที่ไปรู้ความไม่สุขไม่ทุกข์
ก็เป็นแค่ธรรมชาติที่รู้อารมณ์ไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราเราสั่งจิตว่าจงรู้แต่ความสุขเราสั่งไม่ได้เราสั่งว่าจิตอย่ารู้ความทุกข์เราสั่งไม่ได้เนี่ยเวลาเรามีสติรู้เวทนาลงไปนะเราก็เห็นทั้งเวทนาเห็นทั้งจิตนะฝึกเรื่อยๆเราเห็นทั้งกายทั้งเวทนาทั้งจิตฝึกเรื่อยๆไปแล้วเห็นแต่ละอย่างแต่ละอย่างไม่ใช่ตัวเราไม่ใช่ของเราทำไมเราต้องแยกกายเวทนาจิตออกจากกันการเรียนด้วยการแยกสภาวะเนี่ยเป็นวิธีการศึกษาธรรมะในพระพุทธศาสนาที่สำคัญนะเรียกว่าวิพัฒชวิธีวแหวนสระอีพอสำเภาเมื่อหาอากาศชอช้างวิพัฒวิพัฒคือแยกเรียนแบบแบ่งแยกอย่างเราเห็นรถยนต์หนึ่งคันเนี่ยมีรถยนต์จริงๆเพราะรถยนต์นะเวลามองปุ๊บเราก็โอ้เนี่ยรถยนต์นะถ้าเรียนอย่างแยกเราก็จะแยกลูกล้อส่วนหนึ่งตัวถังส่วนหนึ่งเครื่องยนต์ส่วนหนึ่งสายไฟส่วนหนึ่งน็อตสกรูอะไรก็แยกไปแบตเตอรี่ก็อันหนึ่งเบาะอันหนึ่งตัวถังกันชนอะไรนี้แยกเป็นส่วนพอเราจับรถยนต์มาแยกนะเราก็พบว่าลูกล้อไม่ใช่รถยนต์พวงมาลัยก็ไม่ใช่รถยนต์เนี่ยพอเราแยกด้วยวิพัฒชวิธีคือจับแยกรถยนต์ก็หายไปไม่มีรถยนต์แล้วเราจะมาเรียนให้เห็นว่าตัวเราไม่มีนะเราก็มาจับแยกตัวเราก็แยกออกเป็นรูปธรรมนามธรรมแยกละเอียดออกไปก็เป็นขันธ์ห้าอายตนะ6ธาตุ18อินทรีย์22เนี่ยแยกละเอียดออกไปแล้วเราจะพบว่าแต่ละตัวไม่ใช่ตัวเรานี่เราจะทำวิพัฒชวิธีได้ไม่ใช่นั่งคิดนะนั่งคิดยังใช้ไม่ได้จิตต้องทรงสัมมาสมาธิจริงๆถึงจะแยกได้เพราะฉะนั้นจิตจะทรงสัมมาสมาธินะพูดถึงสัมมาสมาธิอาภัพที่สุดเลยคนไม่รู้จักสัมมาสมาธิหรอกลงมือทำทีไรก็กลายเป็นมิจฉาสมาธิทั้งหมดเลยหาคนที่มีสัมมาสมาธินี่ยากจริงๆสัมมาสมาธิเกิดจากสัมมาสติสัมมาสติคือสติระลึกรู้รูปนามนะงั้นเลยต้องมาหัดแยกสภาวะนะหัดดูก่อนอย่างคนไหนขี้โมโหเราก็ดูตอนนี้จิตโกรธแล้วตอนนี้จิตไม่โกรธตอนนี้จิตโกรธตอนนี้จิตไม่โกรธหัดดูไปอย่างนี้แหละไม่ต้องเรียนอะไรเยอะหรอกคนไหนขี้โลภเจออะไรก็อยากได้ก็หัดดูจิตโลภเดี๋ยวจิตก็โลภเดี๋ยวจิตก็ไม่โลภเดี๋ยวจิตก็โลภเดี๋ยวจิตก็ไม่โลภเนี่ยหัดดูไปหัดดูสภาวะไปอย่างหลวงพ่อตอนหัดทีแรกหลวงพ่อเป็นคนขี้โมโหหลวงพ่อก็ดูจิตโกรธกับจิตไม่โกรธเข้าคู่กันพอจิตมันโกรธเราก็รู้ทีแรกต้องโกรธนานๆถึงจะรู้ต่อมาเราหัดดูจิตโกรธบ่อยๆจิตจำสภาวะของความโกรธได้เวลาความโกรธเกิดนะมันพุ่งขึ้นมาจากกลางหน้าอกนะถ้ามันพุ่งแรงเนี่ยพุ่งขึ้นถึงหัวเลยครอบหัวเลยความโกรธหน้ามืดไปเลยนะความโกรธรุนแรงนั่นเห็นเวลาความโกรธเกิดขึ้นทำหน้าที่ผลักอารมณ์ออกไปทำลายล้างผลักอารมณ์ให้กระเด็นออกไปเนี่ยค่อยๆเห็นไปนะเริ่มต้นดูจากโกรธตัวเดียวนี่เองนะเราก็เห็นความโกรธมันมีลักษณะอย่างนี้มันทำงานอย่างนี้ทำแล้วมันมีผลเป็นอย่างนี้นะทำไมมันเกิดขึ้นนะค่อยๆเห็นไปเรื่อยๆนะมันโกรธเพราะเรากระทบอารมณ์ที่ไม่พอใจแล้วเราไม่มีสติเราเกิดพยาบาทวิตกความโกรธก็ผุดรุนแรงขึ้นมายิ่งคิดยิ่งโกรธยิ่งคิดยิ่งโกรธเนี่ยเริ่มต้นนะหลวงพ่อดูแค่สภาวะตัวเดียวนะความโกรธสภาวะธรรมมีทั้ง70 กว่าตัวเริ่มต้นดูมันตัวเดียวนี่เองโกรธก็รู้โกรธก็รู้ไปเรื่อยนะ
สุดท้ายมันก็รู้เข้าใจมากขึ้นนะสภาวะหนึ่งตัวนะมีลักษณะนะมีองค์ประกอบนะสี่อย่างเรียกลักขณาที่จตุกะชื่อเรียกยากนะลักขณาที่จตุกะคือองค์สี่มีลักษณะเป็นเบื้องต้นลักษณะของความโกรธเป็นยังไงเนี่ยมันพุ่งขึ้นมาอย่างนี้นะมันทำหน้าที่อะไรทำหน้าที่ล้างผลาญผลักอารมณ์พอทำไปแล้วเกิดผลเป็นยังไงนะอะไรเป็นเหตุใกล้ให้มันเกิดนะจากสภาวะตัวหนึ่งนะดูเรียนอยู่ตัวเดียวนะแล้วมันก็จะรู้เหตุรู้ผลของมันความโกรธไม่ใช่เกิดลอยๆนะความโกรธก็มีเหตุให้เกิดนะความรักก็มีเหตุให้เกิดนะความดีใจเสียใจสภาวะทุกอย่างล้วนแต่มีเหตุให้เกิดทั้งสิ้นเลยนะแต่เราไม่ต้องเรียนทีเดียวทุกๆตัวเราสภาวะตัวไหนเด่นตัวไหนเกิดบ่อยเรียนมันตัวเดียวนั่นแหละหลวงพ่อเริ่มเรียนจากตัวโกรธนั่นแหละแล้วเราต่อไปเราเห็นละเอียดขึ้นตัวโกรธไม่ใช่จิตเว้ยตัวโกรธเป็นสิ่งที่แปลกปลอมเข้ามาให้จิตรับรู้จิตเป็นแค่ผู้รับรู้ความโกรธนี่ความโกรธกับจิตแยกออกจากกันละหัดทีแรกความโกรธกับจิตรวมด้วยกันนะเกิดด้วยกันเลยอยู่ด้วยกันเราฝึกชำนิชำนาญนะมันสามารถแยกได้ความโกรธนะมันก็เป็นขันธ์หนึ่งนะจิตที่เป็นคนรู้เนี่ยเป็นอีกขันธ์หนึ่งคนละขันธ์กันคำว่าขันธ์แปลว่าส่วนคนละส่วนกันนะเราได้ยินคำว่าขันธ์ห้าฟังแล้วกลัวไม่กลัวมันหรอกขันธ์แปลว่าส่วนเป็นส่วนทำไมต้องแยกเป็นส่วนอันนี้เรียกว่าวิภัชฌพิธีนะจับมันแยกเป็นส่วนแล้วมันจะเจอว่าแต่ละส่วนไม่มีตัวเราหรอกนะมันเห็นในความโกรธไม่ใช่เรานี่หว่านะเป็นแค่สภาวะธรรมที่ผุดขึ้นมาเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปจิตที่ไปรู้ความโกรธก็ไม่ใช่เราอีกแหละเป็นแค่สภาวะธรรมจิตเป็นสภาวะอะไรมีลักษณะอะไรจิตเป็นสภาวะธรรมนะที่มีลักษณะรู้อารมณ์เพราะฉะนั้นจิตเป็นตัวรู้นะเป็นตัวรู้อารมณ์อารมณ์แปลว่าอะไรอารมณ์แปลว่าสิ่งที่ถูกรู้เพราะฉะนั้นเวลาเกิดนะมีจิตเมื่อไหร่จะต้องมีอารมณ์เมื่อนั้นสองตัวนี้ต้องเกิดด้วยกันเสมอนี่อารมณ์มันมีหลายแบบมีสี่อย่างนะอารมณ์อันหนึ่งอารมณ์ที่เราคิดขึ้นเองมโนเอาเองนะเรียกว่าอารมณ์บัญญัติอารมณ์บัญญัติเอาไปทำวิปัสสนาไม่ได้นะเพราะไม่มีไตรลักษณ์อารมณ์อีกการหนึ่งเป็นรูปธรรมทั้งหลายอันนี้เอาไว้ทำวิปัสสนาเพราะมีไตรลักษณ์อารมณ์อีกอันหนึ่งเป็นนามธรรมเช่นความสุขทุกข์กุศลอกุศลอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็ไว้ทำวิปัสสนาได้เพราะมีไตรลักษณ์อารมณ์อันที่สี่นิพพานนิพพานก็เป็นอารมณ์นะเพราะงั้นมีจิตต้องมีอารมณ์มีนิพพานก็ต้องมีจิตบางคนไม่รู้เรียนกันภาษาอะไรนะบอกตอนบรรลุมรรคผลนะไม่มีจิตสอนกันอย่างนี้เลยนะวูบลงไปหมดความรู้สึกตัวแล้วบอกเนี่ยบรรลุมรรคผลแล้วบรรลุมรรคผลอะไรไม่มีจิตเวลาที่เกิดอริยมรรคมีจิตทั้ง20ชนิดนะเวลาเกิดอริยผลมีจิตอีก20ชนิดนะเนี่ยมาบอกว่าตอนเกิดมรรคเกิดผลไม่มีจิตนั้นเพี้ยนหนักๆเลยนะเรียนแล้วเสียเปล่าๆมันเกิดมรรคจิตเกิดผลจิตนะไม่ใช่ไม่มีจิตแล้วจิตนั้นไปรู้อะไรจิตไปรู้อารมณ์นิพพานเนี่ยจิตต้องรู้อารมณ์จิตกับอารมณ์เกิดด้วยกันนะนี่เราค่อยภาวนาอารมณ์4ชนิดอารมณ์บัญญัติคือเรื่องที่คิดเอาใช้ทำสมถะได้ใช้ทำวิปัสสนาไม่ได้นะเราคิดอย่างเราคิดถึงคุณของพระพุทธเจ้านะคิดแล้วจิตมีปีติมีความสุขอะไรเงี้ยนะอันนี้เป็นอารมณ์ที่เราคิดเอาอารมณ์บัญญัติอารมณ์อันที่สองรูปธรรมเนี่ยทำวิปัสสนาได้มีไตรลักษณ์แต่เอาไปทำสมถะได้ไหมได้ถ้าทำเป็นนะทำได้
อย่างเราจุดเทียนขึ้นมาเล่มหนึ่งแล้วเรานั่งดูไฟนะดูไฟนะดูไปเรื่อยๆจิตรวมลงกับไฟนะเป็นกสิณไฟถ้าไม่จะเป็นสมถะไม่ได้ใช่ไหมดูน้ำเพ่งน้ำเห็นน้ำมันเป็นระลอกไหวๆนะจิตรวมนะเกิดสมถะได้เพราะตัวรูปเนี่ยใช้ทำได้ทั้งสมถะใช้ทำได้ทั้งวิปัสสนานะอารมณ์บัญญัติเนี่ยทำสมถะได้อย่างเดียวตัวนามก็เหมือนกันทำสมถะก็ได้ทำวิปัสสนาก็ได้อย่างเราจะใช้นามธรรมทำสมถะเนี่ยเรากำหนดจิตไปอยู่ในความว่างเนี่ยไอ้พวกชอบว่างๆอ่ะแล้วนึกว่าพระอรหันต์น่ะมันไม่หันหรอกนะมันจิตมันหลุดเข้าไปอยู่ในอากาสานัญจายตนะไปอยู่ในช่องว่างนะเราใช้นามธรรมดูนะแล้วจิตก็เป็นสมถะหรือทำวิญญาณัญจายตนะเราเพ่งเข้าไปที่ตัวผู้รู้นะแต่ตัวนี้ไม่แนะนำให้ทำนะถ้าทำแล้วแก้ยากใช้เวลาแก้เป็นปีเลยหลวงพ่อเคยพลาดนะตอนนั้นเวลาดูจิตนะหลวงพ่อดูผิดหลวงพ่อส่งจิตไปดูอยู่ที่กลางหน้าอกเราเห็นไหวอยู่กลางหน้าอกนั่งคอยดูอย่างเงี้ยวันหนึ่งไปอยู่วัดสาขาตอนนั้นหลวงปู่ดูลไม่อยู่แล้วไปอยู่วัดหน้าเรือนจำนะครูบาอาจารย์องค์หนึ่งหลวงพ่อคืนเห็นหลวงพ่อไปจ้องเงี้ยเฮ้ยประโมทไอ้นั่นไม่ใช่จิตอยู่ทางนี้อย่าไปดูตรงนั้นจิตอยู่ตรงนี้นะให้ดูตัวนี้อย่างเงี้ยรู้เราได้เคล็ดวิชาชั้นสูงแล้วนะดีใจมากเลยนะรีบเข้ากุฏิเลยท่านให้อยู่กุฏิคู่กับท่านเลยนะประตูกุฏิเนี่ยตรงกันเลยเป็นกุฏิชั้นเดียวนะแต่ยกพื้นมีกระได2-3 ขั้นอยู่เผชิญหน้ากับท่านนะท่านให้อยู่กุฏินะเราก็ดีใจโอ้ท่านให้มาดูตัวจิตเข้าห้องได้นะดูมันไปดูตัวจิตผู้รู้พอดูตัวจิตผู้รู้นะตัวจิตผู้รู้กลายเป็นของถูกรู้เกิดจิตผู้รู้เบอร์2ขึ้นมาเราไปดูจิตผู้รู้เบอร์2นะจิตผู้รู้เบอร์2ดับเกิดจิตผู้รู้เบอร์3เนี่ยดูไปเรื่อยๆไม่มีที่สิ้นสุดอ่ะดูไปจนจะสว่างแล้วเฮ้ยนี่มันผิดนี่หว่านะนี่เราไปเพ่งวิญญาณวิญญาณเป็นอนันต์ไม่มีที่สิ้นสุดนะตอนนั้นนะพอจิตถอยออกมาจากสมาธินะโมโหเลยนะโกรธหลวงพ่อคืนเลยโกรธว่าเราภาวนาของเราดีๆเราเห็นเกิดดับมาให้เราดูตัวผู้รู้นะคราวนี้คิดถึงการปฏิบัติทีไรมันไปดูตัวผู้รู้ทุกทีเลยโมโหเลยนะแล้วพอดีมันเริ่มได้อรุณแล้วเราก็จะไปเล่นงานท่านผลักประตูออกไปโครมท่านก็แน่จริงๆนะจิตท่านไวมากเลยท่านรู้ว่าเราจะไปเล่นงานท่านนะท่านก็ผลักประตูออกมาพร้อมๆกันเลยนะโครม2 ข้างเลยนะไวจริงๆนะหลวงพ่อก็ต่อว่าท่านหลวงพ่อมาสอนอะไรผมอย่างนี้นะเนี่ยผมกรรมฐานเสียไปหมดแล้วคิดถึงการปฏิบัตินั้นเราไปเพ่งตัวผู้รู้ทุกทีเลยคราวนี้แก้ไม่ตกเลยท่านบอกไม่ได้ให้เพ่งตัวนี้ซะหน่อยนะจะบอกว่าอย่ามาเพ่งไอ้ตัวนี้อย่าไปจมอยู่กับตัวนี้นะบอกไม่เห็นบอกอย่างนั้นเลยอ่ะบอกไอ้นั่นไม่ใช่จิตไอ้จิตอยู่นี่นะให้มาดูนี่นะก็โอเคเราฟังท่านไม่เข้าใจเองนะก็ขอโทษท่าน ขอโทษท่านแล้วคราวนี้ใช้เวลาอีกปีหนึ่งนะในการที่จะแก้กรรมฐานที่ติดตัวเนี้ยทันทีที่กำหนดจิตจะปฏิบัติปุ๊บเพ่งผู้รู้ทันทีเลยนะแก้ไม่ตกเลยนะเพราะงั้นอย่าไปเล่นตัวเนี้ยเล่นแล้วแก้ยากที่สุดเลยอีกตัวหนึ่งที่เป็นนามธรรมที่ไปเพ่งแล้วเป็นสมถะไปเลยนะคือเพ่งความไม่มีอะไรเลยนะไม่เอาทั้งรูปธรรมไม่เอาทั้งนามธรรมเอาแต่ความว่างสุญญตานะสุญญตาคิดเอาเองทั้งนั้นแหละพวกเนี้ยนะมันเป็นเรื่องของสมถะทั้งนั้นเลยแล้วคิดว่าเป็นวิปัสสนานะอันนี้ใช้ไม่ได้นะ
อีกอันหนึ่งถ้าพอเราไปทรงอยู่กับความไม่มีอะไรสักช่วงหนึ่งนะมันเป็นอารมณ์ที่ละเอียดมากนะความรู้สึกตัวเราสัญญาจะค่อยๆอ่อนลงไปจนกระทั่งเหลือความรู้สึกตัวอยู่นิดเดียวนะเหลืออยู่นิดเดียวนะอันนั้นก็เป็นสมถะนะที่ใช้นามธรรมอีกแบบหนึ่งนะแต่ถ้าเราชำนาญในการดูจิตนะและชำนาญในฌานนะเวลาที่เราอยู่ในอรูปฌานเราก็เดินวิปัสสนาได้นะเนี่ยมันลีลามันมากนะการปฏิบัติสนุกอ่ะนะอย่างกระทั่งในอรูปที่สี่เนวสัญญานาสัญญาจตนะถ้าเราชำนาญในฌานแล้วก็ชำนาญในการดูจิตนะเราสามารถเดินวิปัสสนาในเนวสัญญาได้มีฌานตัวหนึ่งที่เดินวิปัสสนาไม่ได้นะคือพรหมลูกฟักอสัญญาสัตตาพรหมลูกฟักจิตรวมปุ๊บลงไปไม่มีจิตละเมื่อไม่มีจิตไม่มีอารมณ์นะกลายเป็นต้นไม้กลายเป็นก้อนหินเฉยๆตัวนั้นเดินวิปัสสนาไม่ได้เพราะงั้นที่บอกภาวนาแล้ววูบหมดความรู้สึกนะแล้วบรรลุอันนั้นไม่ใช่นั้นจิตหลุดเข้าไปอยู่ในพรหมลูกฟักนะใช้ไม่ได้เพราะงั้นเราต้องค่อยๆเรียนนะต้องศึกษาให้ดีเริ่มต้นทำสิ่งที่เราทำได้มีสติรู้สึกไปร่างกายหายใจออกรู้สึกร่างกายหายใจเข้ารู้สึกร่างกายยืนเดินนั่งนอนรู้สึกร่างกายเคลื่อนไหวร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกไปเรื่อยๆทำไปนะแล้วต่อไปมีอะไรแปลกปลอมขึ้นในจิตมันจะเห็นเองนั้นดูกายอย่างนี้นะจิตจะมีกำลังขึ้นมาแล้วเสร็จแล้วมันจะไปดูจิตได้งั้นดูกายเพื่อให้เห็นจิตถ้าดูจิตแล้วมันจะเห็นธรรมทำอะไรกุศลธรรมเกิดที่จิตอกุศลธรรมก็เกิดที่จิตมรรคผลก็เกิดที่จิตเนี่ยเราจะเห็นธรรมะเกิดอยู่ที่จิตดับลงที่จิตสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นก็ดับงั้นเบื้องต้นทำสิ่งที่เราทำได้นะไม่ใช่ทุกคนจะต้องดูจิตอย่างที่หลวงพ่อทำนะหลวงปู่ดูลให้หลวงพ่อสตาร์ทด้วยการดูจิตเลยทำไมท่านให้ทำตรงนั้นก่อนท่านจะสอนเนี่ยท่านเข้าสมาธิอยู่สัก45 นาทีนะท่านนั่งสมาธิของท่านไปเราก็นึกว่าหลวงปู่แก่มากแล้วฉันข้าวเสร็จแล้วออกมานั่งเราถามกรรมฐานเลยนั่งหลับไปแล้วนึกว่าหลวงปู่หลับนะตอนนั้นนะก็หลับไปนานท่านลืมตาท่านถึงสอนให้ดูจิตเอาเลยที่จริงที่ท่านนั่งสมาธินะท่านนั่งสอบประวัติเราว่าเราภาวนามายังไงภาวนามาถึงไหนจะต่อยอดยังไงนะท่านจะสอนต่อยอดงั้นไม่ใช่ลูกศิษย์หลวงปู่ดูลทุกคนดูจิตนะลูกศิษย์ส่วนใหญ่ของหลวงปู่ดูลดูกายนะมีไม่มากที่ดูจิตนะนี่ท่านให้หลวงพ่อดูจิตนี่พวกเราพอได้ยินว่าหลวงพ่อดูจิตก็จะดูบ้างถ้ากำลังของสติเราไม่พอกำลังของสัมมาสมาธิไม่พอดูจิตไม่เห็นหรอกนะได้แต่คิดฟุ้งๆไปเรื่อยๆนะเพราะฉะนั้นถ้ากำลังอะไรยังไม่พอรู้สึกกายไปร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกเรื่อยๆไปเมื่อเช้าก็มีพวกทิศบางคนมาส่งกันบ้านหลวงพ่อให้ไปดูร่างกายนะจิตมีแรงขึ้นมานะจิตมีแรงแล้วต่อไปจิตจะขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไรมันเห็นเองอ่ะไม่ได้เจตนาจะเห็นนะงั้นพยายามฝึกนะมีสติระลึกรู้นะองค์ธรรมที่เรารู้ได้อย่างหลวงพ่อเริ่มต้นหลวงพ่อดูจิตได้แล้วของเราถ้าดูจิตได้ก็ดูถ้าดูจิตไม่เห็นดูร่างกายไปนะหรือถ้าจะดูเวทนาก็ดูเวทนาทางใจอย่างขณะนี้ใจเราสุขหรือใจเราทุกข์หรือใจเราเฉยไม่สุขไม่ทุกข์ดูไปอย่างเนี้ยทั้งวันดูมันอยู่แค่นี้ก็พอแล้วนะไม่เห็นจะยากอะไรเลยขณะนี้สุขหรือทุกข์รู้ไหมหรือขณะนี้เฉยรู้ไหม
ยากไหมที่จะรู้ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยนะถ้าเป็นคนขี้โมโหขณะนี้โกรธรู้ไหมขณะนี้ไม่โกรธรู้ไหมเนี่ยไม่เห็นมันจะยากตรงไหนเลยนะหัดดูสภาวะไปเรื่อยขณะนี้หายใจออกขณะนี้หายใจเข้ายากไหมที่จะรู้ไม่เห็นจะยากตรงไหนเลยเพราะงั้นในการที่จะทำสติปัฏฐานอย่าไปตกใจนะให้มีสติระลึกรู้ไปไม่ใช่เพ่งไม่ใช่จ้องไม่ได้เอาเป็นเอาตายแค่ระลึกรู้ความมีอยู่ของร่างกายระลึกรู้ความมีอยู่ของจิตใจนี่เป็นเบื้องต้นทำให้เรามีสติระลึกรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายระลึกรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของจิตใจนี่เป็นเบื้องปลายทำให้เกิดปัญญางั้นสติปัฏฐานเนี่ยเราระลึกรู้สองอันนะอันหนึ่งทำให้มีสติคือระลึกรู้สภาวะที่กำลังมีกำลังเป็นเนี่ยรู้สึกร่างกายมันหายใจร่างกายหันไปหันมารู้สึกเนี่ยรู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายไม่ใจลอยแล้วร่างกายหายไปใจลอยคือขาดสตินะรู้สึกร่างกายอยู่เนี่ยนี่เรามีสติอยู่สติรู้กายเป็นสติปัฏฐานนะนี่ในเบื้องต้นรู้ถึงความมีอยู่ของจิตใจนะจิตใจเราสุขก็รู้จิตใจเราทุกข์ก็รู้จิตใจเฉยๆก็รู้อะไรเนี่ยหัดรู้ไปเรื่อยๆนะต่อไปจิตมันขยับขยื่นเคลื่อนไหวอะไรเล็กๆน้อยๆมันเห็นเองอันนั้นจะรู้ถึงความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงของมันละนะแล้วค่อยๆฝึกนะทีแรกก็รู้ถึงความมีอยู่ของร่างกายของจิตใจต่อไปก็รู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของร่างกายจิตใจต้องรู้ความเคลื่อนไหวเปลี่ยนแปลงนะรู้ไตรลักษณ์นะนั่นคือวิปัสสนาตรงที่รู้ความมีอยู่ของร่างกายจิตใจไม่ลืมร่างกายไม่ลืมจิตใจตัวเองฉะนั้นเรียกเรามีสตินะฝึกนะทางลัดไม่มีบอกแล้วทุกวันนี้ชอบทางลัดนะเพราะขี้เกียจนะก็จะหาทางลัดไม่มีหรอกถ้ามีครูบาอาจารย์สอนแล้วถ้ามีพระพุทธเจ้าบอกไว้แล้วนะเราถนัดอันไหนเราทำกรรมฐานอันนั้นนั่นทางลัดเฉพาะตัวเราไม่มีทางลัดทั่วไปนะแต่ทั้งหมดอยู่ในหลักของสติปัฏฐานนั่นแหละอยู่ๆไปทำจิตว่างเป็นไรเป็นสมถะแล้วนึกว่าเป็นพระอรหันต์ลองคนไหนบอกว่าเนี่ยกำหนดจิตแล้วว่างเป็นพระอรหันต์นะพวกเราลองทดสอบนะไปด่าดูด่ามันหนักๆเลยดูซิพระอรหันต์จะโกรธไหมแต่ระวังติดคุกนะผิดกฎหมายถ้าไปด่าเขาแล้วเห็นโทสะเขาขึ้นเนี่ยดูง่ายไหมแต่แม้มันเสี่ยงลองเอาราคะไปยั่วสิไปชมโอ้เก่งอย่างงนดีอย่างนี้นะถ้าแกปลื้มก้นกระดกขึ้นมาก็ไม่ใช่พระอรหันต์ละนะเราชมไม่ผิดกฎหมายนะอย่างนี้ค่อยปลอดภัยหน่อยแต่เห็นผลช้านะเห็นผลเร็วนี่ด่ามันเลยนะได้ผล หลวงปู่ดูลเคยใช้นะมีลูกศิษย์ของท่านนะเป็นพระคิดว่าเป็นพระอรหันต์แล้วมาที่วัดบูรพารามหลวงปู่ก็พยายามแก้นะแก้อยู่หลายวันแก้ไม่ตกนะเชื่อมั่นเลยว่าตัวเองเป็นพระอรหันต์สุดท้ายหลวงปู่ใช้ไม้ตายไอสัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกใส่หัวไปให้พ้นโอ้โหพระอรหันต์โกรธขึ้นมาทันทีเลยนะแล้วท่านก็คว้าเอาไม้กวาดพาดบ่าไปโกรธมากจนนึกว่าคว้าเอากรดไปรู้จักกรดไหมพระธุดงค์ชอบมีกรดคว้าเอาไม้กวาดพาดบ่าออกจากวัดไปเลยเดินไป3 กิโลแล้วเพิ่งรู้ว่าโกรธเลยตอนหลังกลับมาขอเข้ามาครูบาอาจารย์แก้ให้นะแก้พระอรหันต์ด้วยชีวิธีด่านะแต่นั้นท่านพระกับพระท่านเล่นกันนะก็ไม่มีใครว่ายุคนี้ไปเล่นวิธีนี้เดี๋ยวมันฟ้องศาลนะเจ้าคุณอุบาลีสิริจันโทวัดบรมนิวาสก็มีคุณหญิงคุณนายคนหนึ่งนะไปบอกท่านเจ้าค่ะเดี๋ยวนี้ดิฉันไม่มีโกรธแล้ว
ก็คือจะบอกว่าเป็นพระอนาคาแล้วท่านเจ้าค้าดิฉันไม่โกรธละอีตอแหลด่าชอดโอ้ยพระอนาคาโกรธนะเว้ยพระอะไรปากจัดยังไม่นับถือแล้วเดินออกไปนอกวัดเลยนะแล้วพอออกนอกวัดนึกได้เฮ้ยนี่โกรธก็กลับมาขอขมาท่านคนยุคนั้นเขาสอนกรรมฐานกันเจ็บๆนะยุคนี้สอนไม่เจ็บแล้วสอนเจ็บเดี๋ยวไอ้คนสอนเจ็บแทนนะคนยุคนี้มันปากเถื่อนนะมีพระองค์หนึ่งนะท่านพาลูกศิษย์มา เมื่อเช้าอาจารย์เล่าหลวงพ่อลืมไปแล้วเรื่องนี้ท่านบอกว่าถ้าอยากเรียนกรรมฐานนะถ้าเรียนแบบดุเดือดเนี่ยให้ไปที่วัดนี้วัดสายวัดป่าองค์เนี้ยดุด่าเช็ดเลยขืนทำอะไรไม่ดีถ้าอยากเรียนแบบสุภาพนุ่มนวลมาเรียนกับอาจารย์ประโมทนี่นะนุ่มนวลเพราะเราเป็นสายหวาน เป็นทางหวานนั่นก็ทางดุนะดีว่าไม่มีประชันกันเนาะเราปีพาททางหวานไม่ใช่ปีพาททางดุจิตมีความสุขทราบไหมยากไหมที่จะรู้ไม่ยากแต่ไม่ยอมรู้ต่างหากมัวแต่เผลอเห็นไหมฟังหลวงพ่อเล่าแล้วเพลินนะต่อไปส่งกันบ้านเมื่อก่อนก็ทางดุเหมือนกันนะต่อมาพบว่าไม่ได้เดี๋ยวมันเตะเอาเราแก่แล้วสู้มันไม่ไหวแต่ถ้าอยู่ในจอนี่พอสู้นะ เบอร์หนึ่งว่ามาเบอร์หนึ่งปฏิบัติในรูปแบบก่อนนอนกลางดึกและเช้ามีปีติตัวโยกนอนภาวนาพุทโธจนหลับจิตรู้ว่านี่คือฝันจึงตื่นระหว่างวันดูกายเห็นกายไม่ใช่เราเห็นจิตกระเพื่อมตอนมีผัสสะมากระทบและมีการปรุงแต่งเพิ่มการเดินเจริญสติในตอนเช้าและเย็นดูกายเคลื่อนไหวเห็นการคิดเกิดดับและว่างเห็นถูกหรือไม่ครับเห็นถูกนะจิตก็ดีขึ้นเยอะเลยขันมันแยกได้นะดีแล้วล่ะไปทำอีกไปอย่าโลภก็แล้วกันโลภเมื่อไหร่ก็พังเมื่อนั้นนะโลภคืออยากได้ผลเร็วๆอย่าให้อยากนำนะเจริญไปปฏิบัติของเราทุกวันไปที่ทำอยู่ดีแล้วล่ะทำอีกตรงนี้ไม่ดีแล้วรู้สึกไหมเบอร์หนึ่งรวบจิตเข้ามาแล้วมันจะดีได้ไงอย่าไปดึงมันเข้ามาอย่าแทรกแซงจิตดูความเปลี่ยนแปลงของร่างกายจิตใจไปอย่าเข้าไปแทรกแซงรู้เล่นๆรู้สบายๆไอ้ที่ทำอยู่นะถูกแล้วอย่าคิดเยอะเบอร์สองเดินจงกรมวันละ30 นาทีระหว่างวันรู้ตัวได้ดีตอนเคลื่อนไหวร่างกายเช่นไปห้องน้ำไปทานข้าวเดินดูพนักงานในสายการผลิตเพื่อให้รู้ตัวได้มากขึ้นควรเพิ่มบริกรรมพุทโธหรือดูลมหายใจดีครับถ้ารู้ร่างกายเคลื่อนไหวแล้วก็มีสติก็พอแล้วพุทโธเนี่ยเป็นความคิดเราเติมความคิดลงไปนะเพื่อไม่ให้ไปคิดเรื่องอื่นเท่านั้นเองแต่ถ้าเราสามารถรู้สึกกายรู้สึกใจนะจะพุทโธไม่พุทโธไม่มีนัยยะอะไรแล้วเห็นสภาวะมันทำงานไปเห็นร่างกายมันเดินไปดูสายการผลิตอะไรก็ดูไปแต่อย่าดูแล้วก็ขาดสติไปนะจิตรวมเขาผลิตถูกผลิตผิดไม่รู้เรื่องไงนะอันนั้นผิดหน้าที่แล้วเดินรู้สึกไปนะเน้นที่รู้สึกนะอย่าแต่งจิตให้นิ่งอย่ามีการน้อมจิตให้นิ่งดูออกเปล่า
ตรงนี้ไม่ธรรมดายังแน่นๆอยู่รู้สึกไหมอย่าไปแต่งมันนะจิตสงบก็รู้จิตฟุ้งซ่านก็รู้จิตเป็นกุศลก็รู้จิตเป็นอกุศลก็รู้ไปเรื่อยๆตอนไหนดูจิตไม่ออกก็ดูกายเห็นกายมันเดินไปเห็นกายกินข้าวเห็นกายขับถ่ายเห็นกายอาบน้ำรู้สึกร่างกายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เห็นจิตชัดได้นะเบอร์หนึ่งหลงไปอยู่ในโลกของความคิดแล้วเห็นไหมไม่ได้รู้สึกตัวแล้วเบอร์สามธุรกิจครอบครัวสุดหนักทุกข์มากเพราะครอบครัวทุกข์กายก็มีวิบากเลยมีทุกข์ให้รู้เนืองๆด้วยสติตลอดวันในรูปแบบสวดมนต์ทำอานาปานสติใช้สติตามดูจิตจากหยาบไปละเอียดฟุ้งหลงสงบสลับกันไประหว่างวันจิตรู้สภาวะได้เองใจเบามากขึ้นเห็นกายไม่ใช่เราแต่จิตยังมีเราอยู่ต้องพัฒนาอย่างไรคะทำอย่างนี้แหละนะมันก็พัฒนาเองแหละอยู่กับโลกไม่เคยสงบสุขโลกไม่เคยหยุดนิ่งนะก็ธรรมะประจำโลกมีลาภเสื่อมลาภมียศเสื่อมยศมีนินทามีสรรเสริญมีสุขมีทุกข์อันนั้นคือธรรมะประจำโลกเราไม่ได้ภาวนาเพื่อว่าจะทำลายธรรมะประจำโลกนะแต่เราจะอยู่กับโลกอย่างเข้าใจโลกเข้าใจธรรมะประจำโลกเชื่ออย่างว่ามีลาภแล้วก็เสื่อมลาภได้นะนั่นแหละคือสัจจะคือความจริงนะถ้าใจเรายอมรับได้ช่วงนี้ทำธุรกิจได้ไม่ดีอะไรเงี้ยใจเรายอมรับได้ธุรกิจมีปัญหาแต่ใจเราไม่ทุกข์แต่ถ้าใจเรายอมรับธรรมดาของโลกอันนี้ไม่ได้ธุรกิจมีปัญหาใจเราก็ทุกข์พยายามพิจารณานะมีลาภมันก็เสื่อมลาภได้มันเสื่อมได้มันก็คงไม่เสื่อมตลอดหรอกนะมันก็ขึ้นลงธุรกิจทุกอย่างนะเมื่อก่อนทำธุรกิจเนี่ยทำได้หลายเจเนอเรชันอย่างพวกสมัยรัชกาลที่5อะไรเงี้ยทำโรงสีอะไรเนี่ยนะอยู่ได้หลายเจเนอเรชันหลายรุ่นแต่ธุรกิจทุกวันนี้อยู่ได้สั้นๆอยู่ได้ถึง40 ปีก็ถือว่าสุดยอดแล้วส่วนใหญ่อยู่ไม่ถึงหรอกงั้นสิ่งที่เราเคยทำได้มันไม่ได้อยู่กับเราตลอดกาลหรอกแต่ถ้าเข้าใจมันนะก็ดูลู่ทางทำมาหากินอย่างอื่นที่มันสอดคล้องกับสถานการณ์ไปอย่างเมื่อก่อนที่นี่มีนะมีลูกศิษย์ที่บ้านทำรองเท้าแตะแล้วก็หยุดอยู่ที่รองเท้าแตะตอนนี้เลิกกิจการแล้วเพราะว่าไม่ได้ทำพัฒนาเป็นอย่างอื่นหยุดอยู่ที่รองเท้าแตะเห็นมีแต่พระใช้พระก็เหลือน้อยลงเต็มทีแล้วเพราะว่าขายไม่ออกของที่เคยขายได้วันนี้วันหนึ่งอาจจะขายไม่ได้นะแล้วสังคมทุกวันนี้เปลี่ยนเร็วมากเลยเทคโนโลยีเปลี่ยนระบบการผลิตเปลี่ยนการบริโภคเปลี่ยนสังคมวัฒนธรรมเปลี่ยนหมดถ้าเรายังติดอยู่กับวิถีเดิมๆปรับตัวไม่ได้ปรับตัวไม่ทันนะลำบากแต่คนรุ่นนี้เหนื่อยจริงๆนะมันเปลี่ยนแปลงรวดเร็วมากเลยนะเมื่อก่อนตั้งแต่รายการที่5มาทำโทรศัพท์นะโทรศัพท์มีสายนะรวยนะรวยอยู่ได้เป็น100 ปีพอมือถือมาใช่ไหมโทรศัพท์บ้านเจ๊งหรือเมื่อก่อนโทรเลขขายดี
เดี๋ยวนี้มันส่งข้อความกันได้ไม่เห็นมีโทรเลขมันก็ล้มไปโทรศัพท์มีสายนะสู้ไร้สายไม่ได้ไร้สายคิดค่าโทรแรกนาทีหนึ่ง3 บาทเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนไปอีกแล้วคนมันโทรไลน์มันไม่มาโทรแล้วเสียตังค์ใช่ไหมไอ้พวกหากินทางโทรแล้วนับนาทีก็เจ๊งเนี่ยมันเปลี่ยนเร็วมากเลยนะปรับตัวไม่ได้ก็อยู่ไม่ได้งั้นคนรุ่นนี้นะมีอยู่มีกินมากขึ้นแต่เหนื่อยมากขึ้นโอกาสเป็นโรคจิตก็เยอะนะเครียดแต่ถ้าเราเข้าใจโลกนะโลกเป็นอย่างนี้แหละมีลาภแล้วก็เสื่อมลาภมียศก็เสื่อมยศได้มีนินทามีสรรเสริญเป็นของคู่กันถ้าเข้าใจโลกนะเราก็สามารถอยู่กับโลกทุกน้อยหน่อยเบอร์ 4เบอร์ 4มีโทสะจริตหงุดหงิดง่ายหลงคิดทั้งวันไม่ถนัดนั่งสมาธิรู้สึกไม่ชอบเพราะฟุ้งบ่อยแน่นที่หัวติดเพ่งชอบบริกรรมพุทโธสลับกับดูกายเคลื่อนไหวเห็นการเกิดดับที่กลางอกมีสติรู้ทันบ้างไม่ทันบ้างสมาธิไม่พอจิตฟุ้งซ่านหลงบ่อยที่ปฏิบัติอยู่ถูกไหมคะถูกนะตัวที่จะช่วยเราได้คือการเจริญเมตตานะไปเจริญเมตตาบ่อยๆเวลาเจริญเมตตานะใจมันจะนุ่มนวลกำลังของโทสะมันจะลดลงมันกลับข้างกันเมตตาคือการมองคนอื่นมองสัตว์อื่นด้วยความรู้สึกเป็นมิตรถ้าเรามองในทางเป็นศัตรูนะโทสะเราก็จะขึ้นลองปรับมุมมองนะมองคนอื่นนะด้วยสายตาที่เมตตามากขึ้นนะลองฝึกไปเดี๋ยวมันสบายกว่านี้ที่ทำอยู่นะใช้ได้นะแต่หลวงพ่อให้ไปเติมเรื่องการเจริญเมตตาบ้างใจมันจะได้เย็นๆเบอร์ 5เบอร์ 5เจตนารักษาศีล 5ทำรูปแบบทุกวันนอกจากเจ้าโทสะแล้วโลภะก็มีมากมานะกูดีก็มีบ่อยเพราะเดินจงกรมอย่างเคร่งเครียดฟุ้งซ่านคิดตลอดแน่นรู้ไม่ทันความโลภและมีเวทนาปวดร่างกายทนดูไม่ไหวต้องหยุดเดินเพื่อคลายปวดมีโทสะกับเวทนาในร่างกายบอกตัวเองให้อดทนจะต้องปฏิบัติตลอดชีวิตกราบขอคำสั่งสอนค่ะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกไปไม่ต้องค้นคว้าพิจารณาอะไรเยอะนะหันซ้ายหันขวาพยักหน้าอะไรเงี้ยรู้สึกเรื่อยๆนะแล้วจิตมันจะค่อยพัฒนาขึ้นได้เองนะให้จิตเราหงุดหงิดง่ายนะทำอะไรเยอะแยะทั้งยิ่งรำคาญทำกรรมฐานง่ายๆนะร่างกายเคลื่อนไหวรู้สึกร่างกายหยุดนิ่งรู้สึกทำไปเรื่อยๆสงบก็ช่างไม่สงบก็ช่างไม่ได้ทำเอาสงบนะทำเอาสตินะร่างกายเคลื่อนไหวเรารู้สึกเรื่อยๆไปฝึกตัวนี้เพิ่มนะไม่งั้นใจมันจะป้อแป้ท้อแท้ไปเบอร์ 6หลวงพ่อคะขออนุญาตเปลี่ยนจอค่ะไม่เห็นมายกจอไปเลยบอกจะเปลี่ยนจอใครเอาแมงวันเข้ามาเนี่ยเบอร์ 6สังเกตว่าจิตใจเปลี่ยนแปลงไปจากแต่ก่อนมากใช่
รักษาศีลได้ดีขึ้น ยังติดเพ่งแต่น้อยลงกว่าเมื่อก่อน สมาธิเลยยังไม่ถูก ใจเลยไม่มีแรงไม่ตั้งมั่น เข้าใจว่าต้องฝึกบ่อยๆจนมันชำนาญต้องอะไรนะต้องฝึกบ่อยๆจนมันชำนาญแล้วจะค่อยๆถูกขึ้นเองช่วงนี้ฟุ้งซ่านมากหงุดหงิดง่ายมากไม่ทราบว่าปฏิบัติอะไรผิดไปหรือไม่คะไม่ผิดหรอกนะยุคนี้เป็นยุคของคนขี้โมโหเยอะทำไมคนรุ่นเราเนี่ยขี้โมโหเก่งนะเมื่อ40 กว่าปีก่อนนะมีครูบาอาจารย์องค์หนึ่งท่านเคยบอกเมื่อช่วงนี้สัตว์นรกขึ้นมาเยอะเลยภูมิของสัตว์นรกนะโทสะเยอะนะแล้วตอนนี้เราก็เลยช่วยกันสร้างสิ่งแวดล้อมเราให้เป็นนรกดูทุกอย่างวุ่นวายกระทบกระทั่งกันอะไรต่ออะไรนะเรามาสร้างให้มันเป็นสวรรค์บ้างดิทำทานถือศีลอะไรของเราไปนะโลกข้างนอกวุ่นวายแก้ไม่ได้แก้ที่ใจเรานี่แหละเบอร์ 6ที่ฝึกอยู่ดีนะทำมาได้ดีเชียวละนะเบอร์ 4ก็อย่าท้อแท้นะท้อแท้เราจะไม่มีจุดยืนไม่มีที่ยืนนะต้องมีที่ยืนในพระศาสนาเนี่ยต้องสู้เบอร์ 6ใช้ได้ทำอีกไปจิตไม่เข้าฐานเบอร์ 6ดูออกไหมนั่นแหละดูเป็นอย่างนี้ใช้ได้เบอร์ 7เบอร์ 7ทำรูปแบบทุกวันรู้การเปลี่ยนแปลงของจิตมักหลงพอปฏิบัติวางใจว่าจะพักก็ติดแช่นิ่งจึงกลับมาทำความรู้สึกโดยขยับกายมีความเข้าใจว่าที่ทุกข์เพราะมีความอยากบงการเป็นคนโทสะจึงคอยเจริญเมตตาเห็นว่ามีตัวตนชัดเจนเทียบเขาเทียบเราสมาธิยังไม่พอจิตไม่ค่อยถึงฐานทำกรรมใดจะได้รับผลเร็วกราบขอคำแนะนำค่ะดียิ่งเราทำกรรมแล้วเห็นผลเร็วนี้ดีมากๆเลยนะบางคนทำแล้วกว่ากรรมให้ผลนานพวกนี้มีเวลาในวัฏฏะเยอะยิ่งเราภาวนานะรู้สึกว่าทำกรรมปุ๊บนะผลมาเร็วจังเลยนะเราก็จะขยันทำแต่กรรมดีไม่อยากทำชั่วกลัวผลของกรรมชั่ววันที่คนที่ส่งกันบ้านวันนี้นะส่วนใหญ่นะจิตไม่ค่อยมีแรงนะดูป้อแป้แต่ละคนเข้มแข็งหน่อยของฟรีไม่มีต้องสู้เอานะอดทนไว้เข้มแข็งไว้สู้เอาอย่ามาท้อแท้ใจนะท้อเหี่ยวเฉาจะไปภาวนาอะไรได้เบอร์ 5ก็ต้องสู้นะอย่ามาทำใจเฉาเหี่ยวต้องสู้เข้มแข็งไว้หลายเบอร์นะไม่ใช่เฉพาะเบอร์ 5นะอันนี้เบอร์ 8เบอร์ 8ทำในรูปแบบก่อนนอนนั่งสมาธิอย่างน้อย30 นาทีและนอนภาวนาจนหลับระหว่างวันรู้สึกตัวได้บ้างเห็นทุกข์กายเข้ามาบ่อยๆส่วนทุกข์ใจรู้ว่าเกิดจากจิตยึดแต่ก็ยังโง่โดนหลอกซ้ำซากเห็นตัวดิ้นไหวๆกลางอกเวลาเกิดความอยากบางทีถ้ากระทบแล้วสะเทือนกลางอกจะทุกข์มากจนเหมือนจะทนไม่ไหวที่ทำมาถูกผิดตรงไหนคะถูกนะแต่อย่ายกจิตสูงไปจิตมันไม่เป็นธรรมดาดูออกไหมมันคล้ายๆมันอัพขึ้นมานิดหนึ่ง
ลองหายใจลึกๆสิหายใจยาวๆนะจะหนีแล้วรู้สึกไหมตรงนี้กับตรงที่มันออกไปลอยๆอยู่ไม่เหมือนกันอย่าให้จิตไปลอยกลางอากาศอยู่นะจิตน้อมกลับเข้ามาที่ตัวเองรู้สึกเข้ามาในร่างกายนี้นะไม่งั้นจิตมันจะไปลอยๆสบายเพลินๆอยู่ข้างนอกหายใจไปรู้สึกไปหายใจไปรู้สึกไปวันนี้ที่ได้ฟังเท่านี้นะนึกว่าจะไม่มีเสียงนะเนี่ยอุตส่าห์ซุ่มไม่พูดมาหลายวันเชิญกลับบ้านต้องให้ไล่เรื่อยเลย